ช้คำว่าคู่รักก็ได้เหมือนกันไม่ติดใช่ไหมสำหรับตัวมดไม่ติดแน่นอนครับไม่ติดแน่นอนครับแต่รบกวนไปถามพี่เขาด้วยผมมองว่าอันนั้นก็อาจจะเร็วเกินไปสักนิดนึงครับผมคือเราก็ไม่ได้อยากให้ช้าเกินไปแต่ก็ไม่ได้อยากให้เร็วเกินไปจนรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดูดีๆกันเลยดีใจครับผมดีใจแน่นอนอยู่แล้วครับที่สุดท้ายแล้วเวลาเราอยู่กับพี่เขามันก็แฮปปี้เนาะแล้วถ้าเกิดไอความแฮปปี้ตรงนี้มันอย่างที่ผมเคยพูดไปมันสร้างความแฮปปี้ให้กับใครหลายๆคนได้แล้วก็รู้สึกยินดีแล้วครับคู่รักใช่ไหมครับเอารักแน่นอนครับผมแต่ก็ครับผมใช้คำว่าคู่รักก็ได้เหมือนกันแต่ไม่ติดแน่นอนครับไม่ติดแน่นอนครับแต่รบกวนไปถามพี่เขาด้วยครับผมแต่ว่าตอนนี้พูดว่าเป็นแฟนได้เต็มปากไหมครับยังไม่ใช้คำว่าสถานเป็นแฟนเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าอย่างเหมือนเดิมครับทุกอย่างไปในกำลังไปในทิศทางที่ดีครับหวานไม่ตกนะพูดเรายังไม่ตกผมมองว่าอันนั้นก็อาจจะเร็วเกินไปสักนิดนึงครับผมคือเราก็ไม่ได้อยากให้ช้าเกินไปแต่ก็ไม่ได้อยากให้เร็วเกินไปจนรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดูดีๆกันเลยตอนที่เขาลังจะจ่ายบาโรนที่บอกว่าเมษาปีหน้าเลยผมมองว่ามันเป็นดวงหนุนอะไรเงี้ยผมมองว่าเป็นการแซวๆมากกว่าครับซึ่งถ้าก็เป็นแนวทางสำหรับคู่อื่นละกันที่รู้สึกว่าใช้เวลากันมาเหมาะสมระยะนึงแล้วก็ถือว่าเป็นแนวทางสำหรับคู่เหล่านั้นไปนะครับแต่สำหรับคู่ผมกับพี่เขาเนี่ยอาจจะยังต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงนะครับนิดเดียวเองครับก็เดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตเพิ่มเติมส่วนตัวผมเป็นศาสนาคริสต์เนาะเราก็จะฟังไว้เพื่อความสบายใจครับผมแต่ว่าถ้าเกิดอันไหนเป็นลบเราก็จะก็ฟังไว้เหมือนกันเป็นถือว่าเตือนเอาไว้เตือนใจมากกว่าเขาเห็นด้วยกับผมอยู่แล้วครับเรื่องความแบบถ้าเมษานี้มันก็คงจะเร็วเกินไปนะครับเพราะว่าสถานะเราก็ยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนเลยนะครับทุกอย่างมันก็เลยต้องให้มันดูให้เหมาะสมกันดีกว่าเวลาเราไปไหนกับพี่เขาเรามีความสบายใจนะครับยิ่งเราพูดกับทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต้องปิดบังอะไรนะครับก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันกดดันอะไรเราเพิ่งได้รู้จักกับทางพี่เขาและน้องปีได้ไม่นานเนาะแต่ที่เราสัมผัสได้มากๆเลยเป็นข้อเท็จจริงเลยคือน้องปีเข้าได้กับทุกคนจริงๆส่วนตัวเราก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่หรอกว่าเราสนิทกับน้องปีที่สุดหรือยังอันนี้ก็ต้องอาจจะให้น้องปีมาพูดเองนะครับแต่ว่าพอเขาเฟรนลี่กับทุกคนเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อดีเป็นอัธยาศัยที่เอ้ยไม่ใช่สิเป็นบรรยากาศที่เรารู้สึกดีมากๆที่เวลาเราได้อยู่กับน้องเขาหรือว่าพี่เขาด้วยกันWe'll be right back.